รถจักรดีเซลไฮดรอลิกหลายคนอาจจะเคยได้ยินแค่ผ่านๆเพราะว่าในปัจจุบันไม่ค่อยมีให้เห็นกันแล้วและมักจะถูกเปลี่ยนเป็นรถจักรประเภทดีเซลไฟฟ้ากันหมดแต่ระบบดีเซลไฮดรอลิกเป็นจุดเริ่มต้นแรกๆเลยของหัวรถจักรที่ใช้พลังงานจากน้ำมันดีเซลเลยก็ว่าได้แล้วมันมีการทำงานอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังระบบดีเซลไฮดรอลิกนี้เริ่มใช้กันมากในแถบยุโรปโดยเฉพาะที่เยอรมนีในช่วงปี 1950 ถึง 1960 เพราะมีความเชื่อว่ามีโครงสร้างที่เบากว่าและเหมาะกับการวิ่งในความเร็วปานกลางถึงความเร็วสูงโดยระบบนี้เองจะทำงานโดยมีเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องต้นกำลังและส่งพลังงานหมุนไปยังอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Hydraulic Torque Converter โดยเจ้าตัว Torque Converter นี้เองจะใช้ของไหลหรือน้ำมันไฮดรอลิกในการถ่ายแรงหมุนของไหลนี้จะช่วยทวีแรงบิดเวลาที่รถไฟออกตัวหรือเร่งความเร็วและจากนั้นแรงบิดก็จะถูกส่งผ่านชุดเกียร์และส่งไปยังล้อขับของรถไฟนั่นเองซึ่งหลักการทำงานก็คล้ายๆกับการที่เราเอาพัดลมหนึ่งตัวเป่าไปที่ใบพัดของพัดลมอีกตัวหนึ่งทำให้พัดลมตัวที่ไม่ได้เสียบไฟอยู่หมุนตามได้นั่นเองและข้อดีของการใช้ Torque Converter ก็คือรถไฟสามารถออกตัวได้อย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องใช้ระบบคลัตช์หรือมอเตอร์ไฟฟ้ามาขั้นกลางพูดง่ายๆก็คือว่าเครื่องยนต์หมุนส่งแรงไปให้ของไหลส่งแรงผ่านไปยังระบบเกียร์และระบบเกียร์ก็ส่งแรงต่อไปให้ล้อคล้ายๆกับระบบเกียร์ออโต้ในรถยนต์แต่ว่ามีขนาดใหญ่และมีความซับซ้อนกว่ามากพอพูดถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็คงจะสงสัยว่า Torque Converter มีแรงบิดมหาศาลขนาดนี้ได้ยังไงทั้งที่มันไม่มีเกียร์สัมผัสกันเลยแต่ใช้วิธีการส่งแรงผ่านของไหลแทนเนี่ยนะจริงๆแล้วกลไกสำคัญมันอยู่ที่การหมุนเวียนของระบบของไหลไฮดรอลิกโดยตัวเครื่องยนต์จะไปหมุนอุปกรณ์ที่เรียกว่าปั๊มเจ้าตัวปั๊มนี้เองเนี่ยก็จะส่งแรงไปยังของไหลโดยของไหลที่ถูกปั๊มหมุนเนี่ยจะเหมือนการถูกบีบอัดให้หมุนด้วยความเร็วสูงและทะยานออกไปเป็นวงรอบๆด้วยแรงที่ชื่อว่า centrifugal force หรือภาษาไทยก็คือแรงหนีศูนย์กลางเมื่อแรงหนีศูนย์กลางนี้ไปชนเข้ากับใบพัดฝั่งที่เป็นใบพัดฝั่งขับทำให้ใบพัดฝั่งขับเกิดการหมุนตามจากแรงดังกล่าวแต่ถ้าหากจะอธิบายตามหลัก angular momentum ก็จะเห็นได้เลยว่าใบพัดฝั่งขับถูกแรงจากของไหลกระทำที่ปลายของใบพัดซึ่งปลายของใบพัดคือส่วนที่อยู่ไกลจากจุดศูนย์กลางของใบพัดมากที่สุดนั่นหมายความว่าจุดนี้เองเมื่อมีแรงมากระทำจะทำให้เกิดโมเมนตัมมากที่สุดซึ่งหมายความว่าแรงบิดก็จะเพิ่มตามนั่นเองแล้วยังไม่หมดแค่นั้นเพราะภายใน Torque Converter จะมีอีกหนึ่งส่วนประกอบที่เราเรียกกันว่า Stator ขั้นกลางอีกทำให้การไหลของระบบไฮดรอลิกมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยเจ้าตัว Stator จะเปลี่ยนทิศทางการไหลของไหลอย่างฉับพลันและตัวมันเองก็จะหมุนไปพร้อมกับการหมุนของเครื่องยนต์เมื่อใบพัดฝั่งขับมีความเร็วไม่สูงมากนักมันจะยังมีความเร็วในการหมุนที่ยังตามความเร็วของเครื่องยนต์ไม่ทันนั่นจึงเป็นสาเหตุที่มันมีการสะสมแรงดันที่ส่งมาจาก centrifugal force ของใบพัดฝั่งเครื่องยนต์มากขึ้นเรื่อยๆและแรงดันที่สูงขึ้นนี้เองก็แปลงเป็นแรงบิดที่สูงขึ้นในใบพัดฝั่งขับด้วยโดยตอนที่ล้อของรถไฟยังหมุนไม่เร็วนักเนี่ยของไหลจะยิ่งมีทวีแรงบิดได้มากกว่าหลายเท่าจนกว่ารอบหมุนของใบพัดฝั่งขับและฝั่งเครื่องยนต์จะมีความใกล้เคียงกันแรงบิดก็จะมีการทวีที่ลดลงกลายเป็นแค่ส่งแรงหมุนตามเครื่องยนต์ซึ่งดูไปแล้วเนี่ย Torque Converter ก็คือระบบเดียวกับที่เคยใช้อยู่ในรถยนต์สันดาปบางรุ่นเช่นเดียวกันโดยหลักการทำงานเป็นแบบเดียวกันเลยเพียงแต่ว่ามีขนาดที่ต่างกันเท่านั้นเองแล้วถ้าลองเปรียบเทียบกับรถจักรดีเซลไฟฟ้าที่นิยมใช้กันในปัจจุบันแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าปัจจุบันหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าเป็นที่ใช้การแพร่หลายมากกว่าโดยการใช้เครื่องยนต์ดีเซลมาปั่นไฟแล้วค่อยส่งไฟฟ้าที่ผลิตได้ไปขับให้กับมอเตอร์ที่ล้อโดยมันจะมีระบบควบคุมที่ง่ายกว่าและก็เหมาะกับการลากของที่หนักๆเช่นรถไฟบรรทุกสินค้าเนื่องจากว่าแรงบิดของมอเตอร์ไฟฟ้าสูงกว่าแรงบิดที่ส่งมาจากระบบไฮดรอลิกการซ่อมบำรุงของรถจักรดีเซลไฟฟ้า
มีส่วนที่เป็นเครื่องกลน้อยแต่ก็แลกมากับส่วนของไฟฟ้าที่ให้ดูแลมากกว่าและน้ำหนักของรถจักรดีเซลไฟฟ้านั้นมากกว่ารถจักรดีเซลไฮดรอลิกเพราะมีส่วนของทั้งเครื่องปั่นไฟและมอเตอร์ขับเคลื่อนด้วยซึ่งในหลายๆประเทศเองอย่างเช่นในเยอรมันหรือในญี่ปุ่นก็เคยใช้รถจักรดีเซลไฮดรอลิกกับขบวนรถโดยสารที่ใช้วิ่งในระยะทางไม่ยาวมากเพราะมีข้อดีในการออกตัวที่นุ่มนวลและมีน้ำหนักที่เบากว่าอย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้รถจักรดีเซลไฟฟ้าก็ยังได้รับความนิยมมากกว่าเนื่องจากรองรับงานได้กว้างทั้งสามารถลากของหนักๆได้ดูแลระบบได้ง่ายกว่าสรุปก็คือรถจักรดีเซลไฮดรอลิกคือระบบที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลส่งแรงผ่านเกียร์ไฮดรอลิกไปยังล้อทำให้มีจุดเด่นในเรื่องของน้ำหนักเบาอัตราเร่งที่ดีและเหมาะกับการโดยสารของรถไฟที่ต้องการหยุดบ่อยๆแต่ในเชิงการใช้งานระยะยาวแล้วรถจักรดีเซลไฟฟ้าก็มักจะครองตลาดเพราะว่ามีการดูแลง่ายกว่าและทนทานกว่าซึ่งเราจะเห็นเลยว่านี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของวิวัฒนาการของรถไฟที่สะท้อนให้เห็นว่าวิศวกรก็ต้องพยายามหาทางเลือกหลากหลายเพื่อให้การเดินทางนั้นสะดวกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ก็ต้องแลกมากับอะไรบางอย่างการออกแบบทางวิศวกรรมนั้นเราต้องมีการตบตีกับข้อดีแลกมากับปัญหาบางอย่างจนกว่าจะเจอสิ่งที่สามารถทำให้มีประสิทธิภาพแบบที่ไม่มีปัญหาเลยซึ่งโอกาสเกิดขึ้นมันไม่ได้สูงมากจากข้อจำกัดทางการออกแบบเฉพาะตัวทำให้มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแลกมานั่นเองแล้วเนื้อหาหลักของเราในวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับอยากพูดคุยอะไรกันหรือมีสิ่งที่ต้องแก้ไขตรงไหนก็สามารถมาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยและไม่อยากพลาดสาระทางวิศวกรรมอะไรอีกก็อย่าลืมติดตาม JN Inspiro กันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับขอบคุณครับ